มาถึงอีกเรื่องนะคะมาตามความคืบหน้ากรณีอดีตผู้บริหารบริษัทระดับสูงนะคะเธอเนี่ยถูกจับที่ด่านแล้วก็ให้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ค่ะปรากฏว่ามีวิวาทะแล้วก็โมโหนะคะใช้เท้าถีบรองผู้กำกับแล้วก็ยังมีคำพูดเช่นว่าชั้นต่ำออกมาอันนี้ตามที่ปรากฏเป็นข่าวเมื่อคืนนี้นะคะอดีตผู้บริหารท่านนี้เนี่ยเข้าไปให้ปากคำกับตำรวจแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูความคืบหน้าว่าเธอนั้นสุดท้ายยอมรับจริงๆว่าเมาแล้วขับด้วยนะคะย้อนไปดูเหตุการณ์กันก่อนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมาค่ะนางมนซินีอายุ 51 ปีซึ่งเป็นอดีตผู้บริหารบริษัทชื่อดังเป็นบริษัทระดับโลกนะคะที่มีข่าวว่าใช้เท้าถีบไปหน้าของพันตำรวจโทดาราธรขจรศิลป์รองผู้กำกับการ 5 กองบังคับการตำรวจจราจรหลังจากถูกจับกลุ่มข้อหาเมาแล้วขับปรากฏว่าตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ได้ถึง 104 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะภายในด่านตรวจวัดที่ฝั่งตรงข้ามมัสยิดถนนเลียบมอเตอร์เวย์เขตสวนหลวงกรุงเทพกลางดึกของวันที่ 24 เมษายนเมื่อคืนนี้ค่ะนางสาวมนซินีพร้อมกับทนายความก็เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนที่สน.ประเวศเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมในข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่และทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ตัวนางสาวมนซินียอมรับว่าดื่มสุราแล้ววัดปริมาณได้ 104 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ตามที่เป็นข่าวแล้วก็ยอมรับผิดเธอบอกว่าวันนั้นเนี่ยนะคะเป็นวันที่ทำงานปกติประกอบกับประชุมแบบลากยาวไปเลยทีเดียวค่ะหลังเลิกงานก็ไปทานอาหารเย็นระหว่างนั้นมีการดื่มสังสรรค์จนเกินเลยความเหมาะสมและกราบขออภัยทุกท่านที่ประมาทดื่มมากเกินไปส่วนตัวเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูก2 คนก็ไม่มีใครดูแลเธอรีบกลับไปหาลูกนะคะจนเกิดความกังวลก็ยอมรับว่าโดนตรวจและมีอารมณ์ต้องรีบกลับบ้านนะคะเป็นเหตุให้มีการปะทะคารมหลังจากนั้นก็มีการพูดคุยกับคู่กรณีซึ่งไม่ได้ตั้งใจจะขัดขืนคำสั่งของเจ้าหน้าที่เดี๋ยวไปฟังเธอเล่าค่ะจริงๆก็ยอมรับนะคะยอมรับที่มีการดื่มนะคะแล้วก็ได้วัดได้ปริมาณ 104 ตามที่เป็นข่าวอยู่แล้วนะคะอันนี้เรายอมรับผิดอยู่แล้วนะคะแล้วก็จริงๆวันนั้นเนี่ยก็เป็นวันทำงานก็คือเป็น work day ปกติแล้วก็ตามด้วย business dinner คือบางวันทำหลังเลิกงานก็จะมี business dinner ต่อแล้วระหว่างรับประทานอาหารเย็นก็จะมีดื่มนะคะในช่วงนั้นแต่ว่าวันนั้นมีการประชุมลากยาวแล้วมันก็เลยทำให้ยาวด้วยมันก็เลยทำให้มีการดื่มในปริมาณที่เกินความเหมาะสมนะคะแล้วก็เลยทำให้ตอนนั้นก็เหมือนกับทำให้เกิดการที่มีการวัดและเกินปริมาณนะคะก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะที่วันนั้นก็ประมาทด้วยที่มีการดื่มมากเกินไปนะคะแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยก็คือเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่แล้วนะคะมีลูก2 คนนะคะรออยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็วันนั้นไม่มีใครดูแลก็เลยอยากจะรีบกลับไปหาลูกด้วยนะคะก็เพราะว่ามีกันอยู่แค่3 คนนะคะแล้วก็เลยพอโดนพอตรงนั้นเนี่ยก็เลยอยู่ในจุดที่ก็ค่อนข้างมีอารมณ์นิดนึงเพราะว่ากังวลด้วยว่าต้องรีบกลับบ้านนะคะแล้วก็ตรงนั้นก็อาจจะมีการปะทะอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการพูดคุยนะคะมีการพูดคุยกับผู้กรณีว่าเป็นเรื่องของเหตุที่ไม่ได้เจตนานะคะยังไงก็ตามเนี่ยก็ขออภัยทุกท่านละกันนะคะแล้วก็ขอร้องเลยว่าแบบอย่าดึงบริษัทเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็อะไรก็ตามที่อาจจะถูกสื่อสารออกไปจากแหล่งอื่นนะคะก็อาจจะขอไปช่วยกลับไปดูนิดนึงเพราะบางเรื่องเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงนะคะอย่างเช่นที่พูดได้เลยเนี่ยก็คือเรื่องตัวดิฉันเองเนี่ยไม่เคยโดนถูกฟ้องหรือว่าโดนพิพากษาในคดีอาญาใดๆก็ตามเลยนะคะไม่เคยนะคะถ้าเหตุการณ์นี้เนี่ยจะจบที่ชั้นศาลถือว่าเป็นกระบวนการศาลอาญาครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะที่จะต้องเจอคือเธอก็บอกกันนะคะเรื่องที่มีการออกข่าวว่าเธอด่าตำรวจว่าชั้นต่ำอันนี้ยังไม่ขอให้ข้อมูลเดี๋ยวกระทบกับรูปคดียืนยันไม่เคยถูกดำเนินคดีเมาแล้วขับแล้วเธอก็ฝากขอโทษถึงอดีตบริษัทที่เคยร่วมงานและผู้เกี่ยวข้องรวมถึงตำรวจชุดปฏิบัติงานในวันที่เกิดเหตุแต่ที่นี่ก็ฝากอีกด้านหนึ่งเหมือนกันสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วนำคลิปไปตัดต่อเป็นไวรัลเนี่ยนะคะถ้ามันไม่เป็นความจริงเนี่ยช่วยกลับไปพิจารณาด้วยนะคะก็นี่ก็คือท่าทีล่าสุดเมื่อคืนนี้ดูจะเบาลงเยอะนะคะใช่นะคะคือตอนนี้ก็โดนเรื่องของเมาแล้วขับเรื่องของขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่หรือว่าทำร้ายร่างกายเนี่ยก็ต้องรอดูนะคะทีนี้ไปติดตามความคืบหน้านะคะกรณีที่เมื่อวานเรานำเสนอไปเรื่องของพระแล้วก็โยมที่เข้าไปล่าสัตว์ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนะคะแล้วก็ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ย
โดนจับไป2รูปเป็นพระ1รูปสามเณร1รูปนะคะแล้วก็มีอีก8คนที่หนีไปก่อนหน้านี้ใน8เนี่ยก็จะมีทั้งพระทั้งเนรแล้วก็มีคารวะซึ่งเป็นนายพรานด้วยปรากฏว่ามีความคืบหน้าว่าเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะที่สพโนนเหมาเนี่ยพระศรีสัจยานมุนีนะคะซึ่งเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิเนี่ยแล้วก็คนที่หลบหนีไปไม่ว่าจะเป็นเนรเป็นนายพรานที่อยู่ในภาพ8คนเนี่ยได้เดินทางมามอบตัวกับตำรวจนะคะพระศรีสัจยานมุนีท่านเป็นเจ้าวาดวัดห้วยหินฝนแล้วก็เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิพร้อมกับพระเนรและนายพรานที่อยู่ในภาพรวม8คนที่ปรากฏเป็นข่าวก็เดินทางมามอบตัวกับตำรวจเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาที่ทางเจ้าที่ได้ระบุเอาไว้ซึ่งก็มีข้อหาร่วมบุกรุกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าร่วมกันล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็มีเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนด้วยคือถ้าจำกันได้เมื่อวานเนี่ยมันจะมีช่วงที่เจ้าที่เข้าไปพบแล้วก็มีกลุ่มในนั้นเนี่ยนะคะที่มีการยิงปืนสวนออกมาลักษณะนี้พระกับเนรที่ถูกจับเนี่ยก็ถูกจับกุมตัวไปแล้วเมื่อวานนี้รู้สึกว่า2รูปนั้นก็ได้รับการประกันตัวไปแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็หนีไปมีข่าวว่ามีการโรยตัวหนีไปด้วยซึ่งไม่รู้ว่าใครโรยตัวนะพี่นะแต่ข้อมูลคือเจ้าที่บอกถ้าจะหนีไปตรงนี้มันต้องโรยตัวแต่สุดท้ายเนี่ยตอนเย็นเมื่อวานเนี่ยก็มีการติดต่อเข้ามามอบตัวนะคะซึ่งทางรองเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิเนี่ยก็ไม่ได้ให้การใดๆในชั้นสอบสวนนะคะแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเหมือนข้อมูลเนี่ยมันจะมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็มีการพูดคุยกันสั้นๆเพราะว่าเหมือนจะรอทนายให้มาชี้แจงด้วยนะคะแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องดังเรื่องใหญ่เพราะว่าเป็นพระระดับผู้ใหญ่แล้วก็อยู่ในแก๊งในพรานแบบนี้บางคนก็บอกว่าหรือว่าท่านไปธุดงค์หรือว่าท่านไปร่วมกับแก๊งนี้อย่างไรก็จะต้องมีการสืบทราบต่อไปนะคะในขณะที่วันนี้เองเนี่ยนักข่าวก็ลงไปที่วัดห้วยหินฝนนะคะก็ไปแล้วก็ไปพบกับนายพเนียงราศีวงศ์ซึ่งเป็นอดีตพระลูกวัดห้วยหินฝนอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิละค่ะนายพเนียงเนี่ยก็ยืนยันว่าหลวงพ่อมินหรือว่าพระศรีสัจยานมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิเนี่ยเป็นพระนักปฏิบัติมีความเมตตาต่อสัตว์ทุกชนิดตลอดเวลา3 พรรษาที่บวชเป็นพระลูกวัดเนี้ยนายพเนียงเนี่ยบอกไม่เคยเห็นท่านทำร้ายสัตว์เลยและที่สำคัญถ้ารู้ว่าคนในวัดทำร้ายสัตว์ท่านก็จะเรียกมาดุตักเตือนทันทีหากเตือนแล้วไม่เชื่อฟังท่านก็จะให้พิจารณาตัวเองไปหาที่อยู่ใหม่แล้วก็นายพเนียงก็มั่นใจว่าท่านไม่ได้ล่าสัตว์แน่นอนแต่การธุดงค์ในป่านั้นเป็นเรื่องปกติการเดินป่าท่านไม่มีความจำเป็นต้องมีประธานนำทางเนื่องจากท่านเกิดที่ป่าแห่งนี้แล้วก็ครอบครัวพ่อแม่เป็นคนอยู่กับป่าแห่งนี้ซึ่งเป็นคนที่รักธรรมชาติจริงๆอันนี้ก็เป็นข้อมูลทางฝั่งของอดีตพระลูกวัดห้วยหินฝนนะคะแต่ว่าเรื่องของพยานหลักฐานหรือว่าข้อมูลคำให้การต่างๆเนี่ยก็จะต้องรอจากตำรวจเพราะว่าตำรวจนี่ก็ตอนนี้ก็มีการสอบปากคำทั้งทางฝั่งกลุ่มนี้แล้วก็มีเจ้าที่เขาเข้าไปบุกจับด้วยใช่ไหมคะเพราะเมื่อวานที่เรารายงานไปบอกว่าก็มีซากใช่ไหมใช่แล้วมีรูปในโทรศัพท์ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวติดตามกันต่อไปมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ